ทุกขณะรอบสุดท้ายก่อนเข้าวินเป็นสวที่มาจากการเลือกกันเอง200คนทุกกลุ่มการเมืองต่างจ้องตาเป็นหมันแย่งกันจะเข้าไปมีอำนาจในสภาสูงจึงงัดสารพัดวิชามารขึ้นมาเล่นเพื่อให้ตัวเองก้าวทะยานขึ้นสู่อำนาจวันชี้ชะตาว่าใครจะได้เป็นสว26 มิถุนายนนี้ต่างวิ่งเต้นกันอุตลุดแม้แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะหมอตำแย่ทำคลอดยังยอมรับสารภาพว่าทำอะไรไม่ได้เพราะพวกหัวหมอหัวสวล้วนอยู่ในเครือข่ายการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลถึงจับได้คาหนังคาเขาก็ไม่มีใครกล้าแตะสำหรับกลโกงและสารพัดวิชามารที่งัดกันออกมามีตั้งแต่เจรจาต่อรองขอตำแหน่งเรียกรับผลประโยชน์ต่างตอบแทนถึงหลักแสนหลักล้านบาทแลกกับการลงคะแนนให้บางคนถึงขั้นยืมมือนักการเมืองเกลี้ยกล่อมให้มาอยู่ในฝ่ายตนโดยอ้างว่าจะหนุนหลังให้เป็นสวหรือแอบนัดพบกันในสถานที่ลับเพื่อล็อบบี้และเช็คคะแนนเสียงก่อนวันโหวตจริงถึงว่าสมชายแสวงการอดีตสวจึงกัดไม่ปล่อยแฉกลโกงสวหัวเป็นซีรีส์ตั้งแต่รอบแรกยันรอบตัดเชือกเพราะเหตุผลที่การเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลยอมลงทุนระดมคนเกณฑ์หน้าม้าจ้างวานให้หัวคะแนนนักการเมืองท้องถิ่นหรือนอมินีของตัวเองชิงเก้าอี้สว200ที่นั่งเพื่อต้องการควบรวมอำนาจ2สภาทั้งสสกับสวแบบสั่งซ้ายหันขวาหันได้ตามอำเภอใจไล่ตั้งแต่การควบคุมการออกหรือแก้ไขกฎหมายตามที่ต้องการอาทิการแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติหรือแม้แต่มาตรา112และที่สำคัญต้องการแต่งตั้งอรหันต์ที่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องผ่านความเห็นชอบจากสวเฉพาะในปี 2567 มีด้วยกัน12 คนได้แก่ประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2 คนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช5 คนกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน6 คนผู้ตรวจการแผ่นดิน1 คนรวมถึงประธานศาลปกครองสูงสุดและอัยการสูงสุดที่สวชุดเก่าไฟเขียวไปแล้วรอให้สวชุดใหม่ให้ความเห็นชอบจึงเข้าทำนองว่านักธุรกิจการเมืองจะลงทุนน้อยกำไรมากจัดขบวนการซื้อจ้างคนลงสมัครสวใช่หรือไม่แม้แต่คอการเมืองตัวยงอย่างดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์แฉแหลกว่ามีการหัวเลือกสวกันโจ่งครึ่มพร้อมกับเตือนตัวเต็งสว 3,000 คนที่จะเลือกกันเองให้เหลือ200 คนว่าให้ทุกคนที่ถูกปิดล้อมถูกกระบวนหัวเพื่อใช้สิทธิอันไม่สุจริตตามเจตนารมณ์ของกฎหมายหลักฐานปรากฏชัดมากมายอย่าเพิ่งวิ่งลบคะแนนในกกต.คือดิจิตอลฟุตปรินท์ดังนั้นผู้สมัครที่ไปใช้สิทธิอันไม่สุจริตเตรียมไปพิสูจน์ในศาลอีกไม่นานเกินรอไม่คลาดสายตาโบนัสถามหัฒนาลากไส้เทคนิคหัวสวว่ามีคนตั้งตัวเป็นแม่ทัพตั้งกลุ่มผู้สมัครบอกอยากเป็นสวต้องเข้ากลุ่มนี้เพราะถ้าคุณอยู่เดี่ยวๆหรือยิ่งมีโปรไฟล์เด่นดังจะยิ่งถูกเขี่ยให้ตกรอบจึงต้องมีการจัดตั้งเพื่อให้เกิดคะแนนเป็นกลุ่มก้อนพอจะเข้ารอบเลือกไขว้เพื่อเคาะหมายเลขให้ตรงสเปคตามวาระทางการเมืองของตนเองในกลุ่มนี้ถึงวันนี้มีผู้สมัครอยู่450 คนวิธีนี้เนียนมากไม่ผิดกฎหมายและไร้ร่องรอยกกต.จับมือใครดมไม่ได้บรรดาคอการเมืองต่างชำแหละชมหน้าสวชุดใหม่คาดว่าน่าจะประกอบไปด้วย4กลุ่มคร่าวๆ 1. ฝ่ายอนุรักษ์นิยมฟาดเรียบ 2. นอมินีกลุ่มทุนนักธุรกิจการเมืองที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลเข้ามาล็อตใหญ่ 3. นอมินีของพรรคการเมืองประกอบไปด้วยค่ายสีเสื้อต่างๆไล่ตั้งแต่ค่ายเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยค่ายเสื้อส้มพรรคก้าวไกลหรือค่ายเสื้อน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยหรือ 4. ค่ายอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองที่เชื่อกันว่าเป็นพลังอันบริสุทธิ์จากภาคประชาชนเข้ามาได้น้อยนิดคงเป็นไปได้แค่ไม้ประดับในสภาสูงเซียนการเมืองต่างมองว่าหลังเลือกตั้งสวไม่จบลงง่ายๆบรรดานักร้องตัวตึงจะแห่กันมาร้องเรียนไล่ตั้งแต่สวที่สอบตกอกหักกันระนาวจ้องร้องขอความเป็นธรรมแม้แต่กกต.จะกำหลักฐานอยู่ในมือแน่นหนาว่าพบสวหัวท้าทายน้ำยากกต.กล้าฟันหรือไม่หรือบานปลายไปถึงขั้นไม่พอใจระบบการคัดตัวสวที่กังขาว่ายุ่งยากซับซ้อนที่สุดในโลกจนอาจนำไปสู่การล้มกระดานสวก็เป็นได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ
ขอบคุณครับ